ซ์ ปรีชยา พงษ์ธนานิกรนางเอกหนังร้อยล้านโพสต์ข้อความเศร้าผ่านสตอรี่อินสตาแกรมตัดพ้อครอบครัวหลังเธอบอกไม่อยากอยู่บนโลกนี้แล้วแต่ทุกคนเฉยเมยซึ่งต่อมาสาวไอซ์ก็ออกมาเคลื่อนไหวขณะอยู่ในชุดผู้ป่วยพร้อมกับข้อความที่ว่าขอบคุณทุกๆคนที่เป็นห่วงไอซ์ขอโทษที่ไอซ์ไม่ไหวแล้วจริงๆขอโทษถ้าทำให้ทุกคนผิดหวังในตัวไอซ์สัญญาว่าจะรักตัวเองให้มากกว่านี้อย่าลืมใส่ใจคนที่อยู่รอบตัวเราเขาอาจจะยิ้มแต่ข้างในร้องไห้อยู่ก็ได้สุขภาพจิตเป็นเรื่องที่ไม่ควรมองข้ามไอซ์เป็นเพียงแค่หนึ่งในอีกหลายล้านคนที่เป็นโรคซึมเศร้าและพยายามสู้กับความรู้สึกตัวเองในทุกๆวันจนบางทีคิดว่าตัวเองดีไม่พอที่จะอยู่บนโลกใบนี้ต่อและไม่ว่าจะเรื่องอะไรในชีวิตก็มักจะผิดหวังอยู่เสมอแต่ไอซ์ยังโชคดียังมีกำลังใจจากทุกคนอย่าลืมใส่ใจคนที่เรารักนะคะวันหนึ่งเขาอาจจะจากไปแบบไม่ลาไม่ใช่เพราะว่าเขาไม่อดทนแต่บางทีเกินกว่าที่จะรับไหวโรคซึมเศร้าเป็นโรคทางจิตเวชชนิดหนึ่งเกิดจากความผิดปกติของสารสื่อประสาทในสมอง3ชนิดคือซิโรโทนินนอร์เอปิเนฟินและโดปามินส่งผลให้เกิดความผิดปกติทางด้านอารมณ์และทางด้านความคิดทำให้พฤติกรรมเปลี่ยนไปจนส่งผลกระทบต่อการใช้ชีวิตประจำวันซึ่งใครก็ตามที่มีอาการหรือป่วยเป็นโรคนี้จึงควรเข้ารับการรักษาอย่างถูกต้องและเหมาะสมซึ่งในปัจจุบันมีคนจำนวนมากมักไม่รู้ว่ากำลังมีคนใกล้ชิดเป็นโรคซึมเศร้าอยู่และมีอีกหลายคนที่ไม่รู้ว่าตัวเองกำลังเป็นโรคซึมเศร้าซึ่งเป็นเรื่องที่น่ากังวลอย่างยิ่งเพราะโรคซึมเศร้านั้นจะส่งผลร้ายในระยะยาวได้อย่างมหาศาลศาสตราจารย์นายแพทย์มาโนช หล่อตระกูลผู้ช่วยศาสตราจารย์แพทย์หญิงทานตะวันอวิรุธวรกุลจากภาควิชาจิตเวชศาสตร์คณะแพทยศาสตร์โรงพยาบาลรามาธิบดีให้ข้อมูลในบทความวิชาการไว้ว่าโรคซึมเศร้าเป็นโรคทางอารมณ์ชนิดหนึ่งผู้ที่ป่วยเป็นโรคซึมเศร้าจะมีความผิดปกติทางด้านอารมณ์กล่าวคือมีอารมณ์ซึมเศร้านานต่อเนื่องติดต่อกันอย่างน้อย2 สัปดาห์โดยความเครียดสะสมก็เป็นตัวกระตุ้นอาการได้เช่นกันอีกทั้งมีอาการเศร้าอย่างมากจนไม่มีความสนใจในกิจกรรมต่างๆที่จะช่วยทำให้กลับมามีความสุขสดชื่นเหมือนเดิมเบื่อหน่ายไปในทุกๆสิ่งกินไม่ได้นอนไม่หลับหรืออยากนอนทั้งวันไม่อยากทำอะไรรู้สึกอ่อนเพลียไม่มีเรี่ยวแรงมองตัวเองไม่ดีและอาจมีความคิดอยากทำร้ายตัวเองดังนั้นการเป็นโรคซึมเศร้าไม่ได้หมายความว่าคนคนนั้นเป็นคนอ่อนแอเป็นคนชอบคิดมากหรือเป็นคนไม่สู้ปัญหาเอาแต่ท้อแท้ซึมเศร้าแต่ที่จริงแล้วอาการเหล่านั้นเป็นเพราะตัวโรคหากได้รับการรักษาที่ถูกต้องเหมาะสมโรคนี้จะทุเลาลงและจะกลับมาเป็นผู้ที่มีจิตใจแจ่มใสได้เช่นเดิมสำหรับผู้ที่ป่วยเป็นโรคซึมเศร้าจะมีการเปลี่ยนแปลงไปจากเดิมค่อนข้างมากนะครับโดยหลักๆก็คือจะมีความเปลี่ยนแปลงในทางด้านอารมณ์ความรู้สึกนึกคิดพฤติกรรมอาจแบ่งได้เป็นแบบค่อยเป็นค่อยไปเป็นเดือนๆหรือเป็นเร็วภายใน 1-2 สัปดาห์ซึ่งก็ขึ้นอยู่กับหลายปัจจัยโดยมีอาการหลักๆได้แก่ 1. อารมณ์เปลี่ยนแปลงไปเช่นเศร้าส้อยหดหู่สะเทือนใจง่ายร้องไห้บ่อยเรื่องเล็กๆน้อยๆก็อ่อนไหวง่ายจิตใจหม่นหมองไม่แจ่มใสสดชื่นเหมือนเดิมเบื่อหน่ายหงุดหงิดฉุนเฉียวง่ายคิดกังวล 2. ความอยากอาหารเปลี่ยนแปลงไปไม่ว่าจะเป็นเบื่ออาหารน้ำหนักลดลงหลายกิโลกรัมภายใน1 เดือนหรือบางคนกลับกันคือกลายเป็นคนกินอาหารมากผิดปกติหรือมีอาการท้องผูกอืดแน่นท้องร่วมด้วย 3. การนอนนั้นเปลี่ยนแปลงไปนอนไม่หลับยากขึ้นหลับตื่นกลางดึก 4. มีอาการทางกายร่วมด้วยก็คือรู้สึกอ่อนเพลียไม่มีเรี่ยวแรงไม่อยากทำอะไรเชื่องช้าในบางรายอาจลุกลี้ลุกลนกระวนกระวายมากขึ้นปากคอแห้งปวดท้องปวดเมื่อยตามตัวมากขึ้น 5. มองชีวิตตนเองเปลี่ยนแปลงไปรู้สึกแย่ไปหมดมองชีวิตในอดีตก็เห็นแต่ความผิดพลาดความล้มเหลวชีวิตตอนนี้ดูแย่ไปหมดไม่มีใครช่วยอะไรได้ไม่เห็นทางออกไม่มั่นใจในตัวเองรู้สึกว่าตนเองไร้ความสามารถไร้คุณค่าและเป็นภาระแก่คนอื่น 6. มีความคิดเรื่องของการฆ่าตัวตายเมื่อรู้สึกว่าตนเองไร้ค่าความทรมานจิตใจเหล่านี้อาจทำให้ผู้ป่วยคิดถึงเรื่องการตายบ่อยครั้งหากมีเหตุการณ์มากระทบกระเทือนจิตใจในช่วงนี้ก็อาจจะเกิดการทำร้ายตนเองจากอารมณ์ชั่ววูบได้ 7. สมาธิความจำแย่ลงหลงลืมง่าย
วางของไว้ที่ไหนก็นึกไม่ออกญาติเพิ่งพูดด้วยเมื่อเช้าก็นึกไม่ออกว่าพูดเรื่องอะไรจิตใจเหม่อลอย 8. การงานแย่ลงความสัมพันธ์กับคนรอบข้างเปลี่ยนไปซึ่งจะมีอาการซึมลงไม่ร่าเริงแจ่มใสเหมือนก่อนเก็บตัวมากขึ้นไม่ค่อยพูดค่อยจากับใครความรับผิดชอบต่อการงานลดลงขาดสมาธิหมดพลังที่จะต่อสู้กับงานและก็มีการเริ่มลางานขาดงานบ่อยสำหรับวิธีการรักษาโรคซึมเศร้าแพทย์จะใช้วิธีการรักษาทางจิตใจในหลายๆรูปแบบซึ่งอาจเป็นการพูดคุยกับจิตแพทย์ 10-20 ครั้งอันจะช่วยให้ผู้ป่วยเกิดความเข้าใจกับสาเหตุของปัญหาและนำไปสู่การแก้ไขปัญหาโดยการแลกเปลี่ยนมุมมองกับแพทย์และอาจจะมีการจ่ายยาเพื่อปรับปรุงสารเคมีในสมองให้กลับมาทำงานเป็นปกติทั้งนี้จะต้องทำควบคู่ไปกับการรักษาทางพฤติกรรมด้วยเพื่อที่จะช่วยให้ผู้ป่วยเรียนรู้วิธีที่จะรับความพอใจหรือความสุขจากการกระทำของตนเองและพบวิธีที่จะหยุดพฤติกรรมที่อาจนำไปสู่ความซึมเศร้าโดยแพทย์จะใช้วิธีการรักษา2รูปแบบที่มีการศึกษาแล้วว่าสามารถรักษาโรคซึมเศร้าได้ดีนั่นคือ 1. การรักษาแบบปรับความสัมพันธ์ระหว่างบุคคลซึ่งเน้นการแก้ไขปัญหาระหว่างผู้ป่วยกับคนรอบข้าง 2. การรักษาแบบปรับความคิดและพฤติกรรมซึ่งจะเน้นการช่วยให้ผู้ป่วยเปลี่ยนความคิดและพฤติกรรมในแง่ลบกับตนเองทั้งนี้คนรอบข้างควรดูแลผู้ป่วยซึมเศร้าอย่างใกล้ชิดและควรอยู่เคียงข้างคอยรับฟังเรื่องราวต่างๆของผู้ป่วยด้วยความเข้าใจและไม่ตัดสินแทนผู้ป่วยอย่างไรก็ตามหากเราเริ่มรู้สึกว่าชีวิตตนเองไม่ปกติขาดความสมดุลมีความเครียดสูงการพบจิตแพทย์ก็เหมือนการตรวจสุขภาพใจให้กับเราได้เข้าใจสุขภาพจิตของตนเองในขณะนั้นแพทย์จะแนะนำวิธีการป้องกันและปรับสภาพจิตใจให้ดีขึ้นด้วยการปรับวิธีคิดหรือรักษาด้วยการใช้ยาเพราะปัญหาทางด้านจิตใจหรือพฤติกรรมที่เปลี่ยนไปนั้นไม่ใช่มีสาเหตุมาจากซึมเศร้าเพียงอย่างเดียวการพบจิตแพทย์จะช่วยให้เราได้รับการรักษาอย่างถูกวิธีมาร่วมสนับสนุนท็อปนิวส์นำเสนอความจริงได้แล้ววันนี้เพียงกดปุ่ม Super Thanks แล้วเลือกจำนวนเงินตามที่ต้องการได้เลยครับขอบคุณครับ